Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับชื่อ The Next Conversation Argue Less Talk More ของ Jefferson Fisher เราจะมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้มันมีแนวคิดมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราแบบลดการโต้เถียงลงแล้วก็หันมาคุยกันมากขึ้นเพื่อความเข้าใจกันจริงค่ะเป็นหนังสือที่ดีมากเล่มหนึ่งเลยค่ะให้มุมมองเรื่องการสื่อสารที่แบบว่ามันจับต้องได้มาจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเองเลยนะคะคือเดิมทีเนี่ยเขาเป็นทนายความมาก่อนทนายความใช่ค่ะแล้วก็ผันตัวมาเป็นเหมือนเป็นโค้ชเป็นคนให้คำแนะนำด้านการสื่อสารแล้วก็ดังมากในโซเชียลมีเดียเลยค่ะโหน่าสนใจนะครับจากทนายที่ปกติเราจะนึกถึงภาพการโต้แย้งการหาเหตุผลมาหักล้างกันใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่เขากลับมาสอนให้คนเถียงน้อยลงอันนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนแนวทางได้ขนาดนั้นคือภูมิหลังครอบครัวเขาก็มีส่วนนะคะเป็นครอบครัวรักกฎหมายแล้วเขาเป็นพี่คนโตก็เลยอาจจะคุ้นเคยกับการสื่อสารการเจรจาอยู่แล้วแต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆเนี่ยคือตอนที่เขาตัดสินใจลาออกจากบริษัทกฎหมายใหญ่ๆมาเปิดสำนักงานของตัวเองครับแล้วก็เหมือนลองทำอะไรใหม่ๆก็เลยลองอัดวิดีโอสั้นๆให้คำแนะนำเรื่องการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะอัดในรถยนต์ตัวเองเลยในรถเลยเหรอครับใช่ค่ะแบบง่ายๆเลยแล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นไวรัลแบบไม่น่าเชื่อโอ้โหวิดีโอแรกที่โพสต์ไปมีคนดูเป็นล้านวิวเลยค่ะสุดยอดเลยจากในรถสู่คนดูเป็นล้านแล้วอะไรคือแก่นสำคัญหรือว่าแนวคิดหลักที่เขาได้จากประสบการณ์ตรงนี้ครับที่เอามาเขียนในหนังสือแก่นที่เขาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะคือแนวคิดที่ว่า never win an argument อย่าพยายามเอาชนะการโต้เถียงถูกเธอผิดหรือใครชนะแต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจกันให้ได้มากที่สุดต่างหากค่ะการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันฟังดูเหมือนจะดีนะครับแต่ในชีวิตจริงเวลาที่เรามั่นใจมากๆว่าเราถูกเนี่ยการไม่พยายามเอาชนะนี่มันทำได้จริงเหรอครับมันจะขัดความรู้สึกไหมเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะคือในหนังสือเขาอธิบายว่าการชนะในการโต้เถียงเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสะใจแป๊บเดียวนะคะแต่มันมักจะทิ้งความรู้สึกไม่ดีความขุ่นเคืองไว้ให้อีกฝ่ายหรือบางทีก็ทั้งสองฝ่ายเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการเข้าใจแม้ว่าสุดท้ายอาจจะยังไม่เห็นด้วยกัน100%ก็ตามนะคะแต่มันจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ดีกว่าเขาก็เล่าประสบการณ์ส่วนตัวอย่างตอนเด็กๆกับเพื่อนหรือแม้แต่ตอนเป็นทนายตอนซักพยานที่เขาเปลี่ยนจากการพยายามค้านพยายามเผชิญหน้ามาเป็นการพยายามทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายก่อนครับแล้วผลลัพธ์มันออกมาดีกว่าจริงๆคือมันเปลี่ยนจากการสื่อสารแบบแค่ส่งข้อมูล transmission ไปสู่การสร้างความเชื่อมโยงทางใจทางอารมณ์มากขึ้นพอเห็นภาพเลยครับการเชื่อมต่อสำคัญกว่าการเอาชนะแล้วหลักการสำคัญที่หนังสือแนะนำเพื่อให้เราทำแบบนั้นได้มีอะไรบ้างครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับหลักๆเลยมี3ข้อค่ะที่เป็นเหมือนกฎเหล็กของเขาเลยนะคะข้อแรกคือ rule 1 say it with control พูดอย่างควบคุมอารมณ์ใช่ค่ะคือก่อนจะพูดอะไรออกไปเนี่ยต้องคุมตัวเองให้ได้ก่อนต้องรู้ทันอารมณ์ตัวเองรู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นรู้ triggers ที่ทำให้เราแบบปรี๊ดง่ายครับเรื่อง triggers นี่สำคัญใช่ค่ะพอรู้แล้วก็ต้องมีวิธีจัดการเช่นเขาแนะนำเทคนิคการหายใจที่เรียกว่า conversational breath หายใจลึกๆช้าๆให้ใจเย็นลงหรืออีกอันที่ส่งพลังมากคือ the power of the pause การหยุดคิดสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะตอบโต้กลับไปการหยุดนี่เองค่ะการหยุดนี่แหละค่ะมันเหมือนเป็นการซื้อเวลาให้ตัวเองได้คิดได้ดึงสติกลับมาลดความร้อนแรงของอารมณ์ลงได้เยอะเลยค่ะเข้าใจเลยครับบางทีเราเผลอโต้ตอบไปเร็วเกินไปจริงๆการหยุดนี่ช่วยได้มากขอบคุณครับแล้วพอเราคุมตัวเองได้แล้วกฎข้อต่อไปคืออะไรครับข้อ2ค่ะ rule 2 say it with confidence พูดอย่างมั่นใจค่ะแต่คำว่ามั่นใจในที่นี้ไม่ใช่การพูดแบบก้าวร้าวหรือข่มอีกฝ่ายนะคะแต่มันคือการแสดงจุดยืนความต้องการของเราอย่างเหมาะสม
ชัดเจนหรือที่เรียกว่า assertiveness นะคะ อ๋อ assertiveness ใช่ค่ะ คือรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้สึกยังไง แล้วสื่อสารออกไปตรงๆ แต่ก็ยังคงความเคารพให้อีกฝ่ายอยู่ เขาก็มีเทคนิคย่อยๆ แนะนำเยอะเลยค่ะ เช่น การเลือกใช้คำพูด การขึ้นต้นประโยคด้วย ฉันต้องการ หรือฉันรู้สึกว่า แทนที่จะไปชี้หน้าว่า คุณทำ อ๋อ ใช้ I statements ใช่ค่ะ ใช้ I statements เพื่อเล่าความรู้สึกหรือความต้องการของเรา โดยไม่ไปกล่าวโทษหรือตัดสินอีกฝ่าย แล้วก็ต้องระวังเรื่องน้ำเสียงด้วยนะคะ รวมถึงการรู้จักปฏิเสธ หรือการสร้างขอบเขต boundaries อย่างสุภาพ แต่ก็หนักแน่นชัดเจน การสื่อสารความต้องการของเราโดยไม่ทำร้ายความรู้สึกอีกฝ่ายนี่เป็นศิลปะเหมือนกันนะครับ ยากแต่สำคัญมากจริงๆ แล้วกฎข้อสุดท้ายล่ะครับ ข้อสุดท้ายข้อ 3 คือ rule 3 say it to connect พูดเพื่อเชื่อมต่อ ค่ะ อันนี้คือหัวใจเลย หลังจากคุมตัวเองได้ พูดอย่างมั่นใจแล้ว เป้าหมายต่อไปคือการสร้างสะพานเชื่อมความเข้าใจ เช่นเขาแนะนำเรื่องการวางกรอบการสนทนาหรือ frames ก่อนที่เราจะเริ่มคุยในเรื่องที่มันอาจจะยากๆหรือละเอียดอ่อน ว่างกรอบยังไงล่ะครับ ก็คือเหมือนตกลงกันก่อนเริ่มคุยค่ะ ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะ เป้าหมายที่เราอยากให้ได้จากการคุยครั้งนี้คืออะไร มีเวลาเท่าไหร่ เพื่อให้ทุกคนเหมือนอยู่หน้าเดียวกัน มีความคาดหวังตรงกัน ลดโอกาสที่จะเข้าใจผิดหรือหลงประเด็น นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องการจัดการกับการตั้งป้อมป้องกันตัวเอง หรือ defensiveness ด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอุปสรรคใหญ่เลยในการสื่อสาร จริงครับพออีกฝ่ายเริ่มตั้งป้อมนี่คุยยากเลย ใช่ค่ะ คือเราต้องรู้ทันตัวเองด้วยว่าเรากำลังจะเริ่มตั้งป้อมหรือเปล่า แล้วก็ต้องรู้วิธีรับมือเวลาที่เห็นสัญญาณว่าอีกฝ่ายกำลังดีเฟนต์ตัวเองอยู่ จะทำยังไงให้เขาลดการ์ดลง แล้วกลับมาเปิดใจคุยกันได้ ฟังดูแล้วเทคนิคต่างๆ ที่ว่ามาทั้ง 3 ข้อเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานหรือเรื่องใหญ่ ๆ เลย แต่เอามาปรับใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันเลยนะเนี่ย ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งกับเพื่อนกับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งการคุยกับตัวเองก็ยังได้เลยมั้งครับ ใช่เลยค่ะ การตั้งเป้าหมายในการคุยให้มันทำได้จริง การตอบสนองโดยยึดตามคุณค่าของเราเอง การใช้ I statements อย่างที่ว่า หรือการวางกรอบก่อนคุยเรื่องเครียดๆเรื่องยากๆ พวกนี้มันเป็นเครื่องมือที่ผมว่าเอาไปลองใช้ได้ทันทีเลยนะ ใช่ค่ะ นี่คือจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้เลย คือมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆค่ะ แต่เขาให้เครื่องมือ ให้เทคนิคที่มันจับต้องได้ เอาไปฝึกใช้ได้จริง ซึ่งมันกลั่นมาจากประสบการณ์จริงของผู้เขียน ทั้งจากตอนเป็นทนายในศาล และจากฟีดแบ็กหรือคำถามจากผู้ติดตามเขานับล้านคนในโลกออนไลน์เลยนะคะ อือฮึ พูดถึงวิธีรับมือกับคนที่อาจจะมีลักษณะหลงตัวเอง narcissist หรือคนที่ชอบปั่นหัวควบคุมความคิดคนอื่น gaslighting ด้วย โหมีเรื่องนี้ด้วย ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่อาจจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ แล้วเขาก็มีคอมมูนิตี้ออนไลน์ชื่อ thenextconversation.com ให้เข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้อีกค่ะ เยี่ยมเลยครับ เรียกว่าให้เครื่องมือครบเลยนะเนี่ย ค่ะ ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เห็นคุณค่า แล้วก็อาจจะอยากไปหาข้อมูลหรือหาหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมกันค่ะ ครับ สรุปแล้ว the next conversation นี่ก็เหมือนกับว่าชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อการสนทนาไปเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นการประลองความคิด ต้องมีคนแพ้คนชนะ ใช่ค่ะ ให้เปลี่ยนมาเป็นการสร้างพื้นที่ของการทำความเข้าใจกัน การเชื่อมต่อกันให้ลึกซึ้งขึ้นแทน เหมือนกันนะคะว่า แล้วในบทสนทนาครั้งต่อไปของเราล่ะที่อาจจะต้องคุยเรื่องยากๆ หรือเจอสถานการณ์ที่มันตึงเครียดหน่อยๆ เนี่ย เราจะลองเอาหลักการที่ว่าไม่เน้นเอาชนะ แต่เน้นทำความเข้าใจเนี่ยไปปรับใช้ในสถานการณ์นั้นๆ ของเราได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมากครับ ทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองเอาไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย แนวคิดนี้น่าสนใจ อยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ อยากได้เทคนิคแบบเต็มๆ หรือตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้น ก็อาจจะลองหาหนังสือ The Next Conversation เล่มนี้มาอ่านกันดูนะครับ หรือจะลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ผู้เขียนแนะนำไว้ก็ได้ ค่ะ ขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะว่าการสื่อสารที่ดีที่มันทรงพลังจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เริ่มจากการที่เราต้องพูดเก่งที่สุด หรือต้องชนะเสมอไป แต่มันเริ่มจากการที่เราเข้าใจตัวเอง ควบคุมตัวเองได้ก่อน แล้วค่อยสื่อสารออกไปอย่างมั่นใจ อย่างมีเป้าหมาย เพื่อสร้างการเชื่อมต่อที่แท้จริงกับคนที่เราคุยด้วยค่ะ ครับชัดเจนมากเลยครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้กันไปพอสมควรเลยนะครับผมว่าเข้มข้นแล้วก็มีประโยชน์มากๆหวังว่าน่าจะพอเป็นแนวทางให้หลายๆคนได้นำไปปรับใช้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเชิงลึกครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ